ทั้งต้นอ่ะ ใช่ต้นเล็กๆอะแล้วลมแบบแรงมาก คือห้ามขับเองก่อน มีแต่คนขับเลนซ้ายมานะโอ้โห โอ้ตลอดทางเลยมึง ตลอดทางอะทำความเร็วไม่ได้เลยอะข้างหน้าน่าจะมีอะไรเนาะ โอ้ต้นใหญ่ดีข้างหน้านี่